ราคา100,000หมดเลยคุณเอมคุณว่านใสเมื่อเช้าคุณเอมน่ารักที่แก๊งชาวแก๊งดาราจีนแก๊งดาราจีนล็อกงานวัดไร่ขิงที่คนแย่งกันจนทะลุ1,800,000มีคนเดินเข้าไปในงานเดียวกันนั้นแล้วจ่ายค่าที่แค่หลักหมื่นต้นๆครับไม่ได้จ่ายน้อยเพราะไม่มีเงินแต่จ่ายน้อยเพราะเจ้าตัวคำนวณแล้วว่าไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงแถมยังชวนเพื่อนดารามาลงขันกันอยู่ตรงจุดที่พ่อค้าแม่ค้าทั่วไปสายหน้าหนีคือซอยเล็กๆตรงหน้าห้องน้ำแล้วดันปั้นจุดนั้นขึ้นมาจนมีชื่อเรียกของมันเองว่าซอยดาราคุณผู้ชมฟังแล้วอาจจะงงว่าเป็นไปได้ยังไงในเมื่องานเดียวกันนี่แหละที่ร้านเบเกอรี่เจ้าดังเทเงินไป3 ล้านกว่าคำตอบมันอยู่ที่วิธีเจรจาหน้างานวันนั้นครับซึ่งผมว่าเป็นฉากที่ต้องเล่ากันทีละจังหวะเลยเริ่มจากตัวละครหลักของวันนี้ครับเอมตามใจตุ๊ดอินฟลูเอนเซอร์สายบันเทิงที่คนไทยรู้จักกันดีตัวเอมเองเนี่ยไปงานวัดไร่ขิงพร้อมเงินก้อนหนึ่งในกระเป๋า 100,000 บาทตั้งใจว่าเอาไว้จองล็อกขายของในหัวคงคิดว่าเงิน100,000มันน่าจะพอปรากฏว่าพอไปยืนอยู่หน้านานจริงเท่านั้นแหละเงิน100,000ที่ถือมาเนี่ยมันแทบไม่มีน้ำหนักอะไรเลยเพราะรอบตัวคือร้านใหญ่ที่ลงกันหลักล้านคนที่ตามเรื่องนี้มาก่อนคงพอนึกภาพออกเพราะเราเห็นกันมาแล้วว่าล็อกเดียวมันขึ้นไปถึง1.8 ล้านได้ทีนี้ถ้าเป็นคนทั่วไปเจอสถานการณ์แบบนี้จะทำยังไงฮะส่วนใหญ่มี2 ทางคือกัดฟันสู้จนหมดตัวหรือไม่ก็ถอยกลับบ้านแต่ตัวเอมเลือกทางที่3แล้วทางที่3นี่แหละที่ผมว่าน่าสนใจต้นเรื่องที่แชร์กันอยู่ในโซเชียลตอนนี้เล่าลำดับไว้แบบนี้ครับเอมไม่ได้เดินไปสู้ราคาตรงเส้นหลักแต่หันไปมองพื้นที่ที่ไม่มีใครอยากได้คือซอยเล็กๆตรงหน้าห้องน้ำซึ่งในสายตาคนขายของงานวัดจุดแบบนี้เรียกว่าจุดอับคนเดินผ่านก็จริงแต่ผ่านแบบรีบไม่ใช่ผ่านแบบเดินเลือกซื้อของเสร็จปุ๊บเอมก็เริ่มวางหมากให้ร้านเพื่อนที่อยู่ข้างๆเป็นคนเปิดราคาหัวแถวก่อนที่ 100,000 บาทคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเปิดสูงทำไมในเมื่ออยากได้ถูกมันคือการตั้งเพดานให้คนอื่นเห็นครับพอมีคนเปิดที่100,000ในซอยที่ไม่มีใครอยากอยู่ปุ๊บคนที่ลังเลอยู่ก็ถอยออกไปเองพอคิดในใจว่าซอยหน้าห้องน้ำยัง100,000ฉันไปหาที่อื่นดีกว่าพอคู่แข่งบางลงเอมถึงค่อยๆไล่ราคาลงมาจาก100,000ลงมาเรื่อยๆสุดท้ายตัวเอมได้ล็อกไปที่ 40,000 บาทตาอู่ได้ที่ 30,000 แล้วโฟกัสจิรกุลปิดใช้ที่ 30,000 เท่ากัน 30,000 นะครับ 30,000 อยู่ในงานเดียวกันกับล็อก1.8 ล้านแต่ที่ผมว่าเป็นหัวใจจริงๆไม่ใช่เรื่องราคานะฮะมันคือการที่เอมไม่ได้จองล็อกคนเดียวแต่ดึงคนดังมาลงพร้อมกัน3 ร้านติดกันเพราะเอมรู้ดีว่าถ้าดาราไปนั่งเดี่ยวๆในซอยลึกมันก็แค่ร้าน1 ร้านแต่ถ้าเอาคนที่มีคนตามมารวมกัน3 คนในซอยเดียวมันจะกลายเป็นจุดหมายปลายทางไม่ใช่ทางผ่านอีกต่อไปแล้วก็ตั้งชื่อให้มันเลยว่าซอยดาราชื่อนี้แหละที่ทำให้คนเดินงานหาเจอนัดเจอกันได้ถ่ายคลิปลงแล้วคนรู้ว่าอยู่ตรงไหนพูดง่ายๆก็คือเอมไม่ได้ซื้อทำเลเอมสร้างทำเลขึ้นมาใหม่ด้วยเงินหลักหมื่นในจุดที่คนอื่นเหมือนหน้าหนีแล้วมันมีอีกคนที่ยอมทิ้งเส้นหลักมาอยู่ซอยนี้ด้วยทั้งที่ปีก่อนคนนั้นเป็นฝ่ายจ่ายแพงมาแล้วคนนั้นคือโฟกัสจิรกุลครับคุณผู้ชมคงเห็นข่าวร้านหมี่ไก่ฉี่ของโฟกัสตามงานต่างๆกันบ่อยขายกล่องละ79 บาทปีก่อนหน้าตัวโฟกัสเองลงประมูลเส้นหลักของงานวัดไร่ขิงจบที่ 288,888 บาทเลข8เรียงกันสวยเชียวคนค้าขายเขาถือเลขมงคลเอาล่ะกลับเข้าเรื่องทีนี้ตัวเลข 208,000 กับ 30,000 เนี่ยมันต่างกัน 258,000 กว่าบาทคำถามคือมันเปลี่ยนอะไรบ้างในเชิงการทำมาหากินลองคิดตามแบบง่ายๆที่สุดนะฮะมีไก่ฉีกกล่องละ79 บาทถ้าเอายอดขายทั้งหมดไปหักค่าที่อย่างเดียวยังไม่นับค่าไก่ค่าเส้นค่ากล่องค่าคนช่วยขายค่าที่ 208,000 ต้องขายราว 3,600 กล่องถึงจะเท่าทุนค่าเช่าแต่พอค่าที่เหลือ 30,000 จำนวนกล่องที่ต้องขายเหลือแค่ประมาณ380 กล่อง3,600 เหลือ380คุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะมันไม่ใช่ลดลงนิดหน่อยมันคือหายไป10เข้าร้านที่ต้องขาย 3,000 กว่ากล่องคือร้านที่ต้องยืนขายแบบไม่ได้นั่งเลยทั้งงานส่วนร้านที่ต้องขาย300 กว่ากล่องเอาจริงๆขายวันเดียวก็คืนค่าที่แล้วที่เหลืออีกเป็น10 วันคือกำไรล้วนแล้วมันสะท้อนอะไรในหัวคนขายฮะอันนี้ผมมองอย่างนี้นะคนที่แบกค่าที่หลักแสนหลักล้านเขาจะเริ่มมีแรงกดดันให้ต้องบวกราคาหรือไม่ก็ลดปริมาณลงหน่อยตักน้อยลงนิดกล่องเล็กลงหน่อยไม่ใช่เพราะโลภนะแต่เพราะตัวเลขมันบีบตรงกันข้ามคนที่ค่าที่แค่หลักหมื่นเขามีอิสระที่จะคงราคาเดิมให้ปริมาณเท่าเดิมแล้วยังยิ้มได้ตัวโฟกัสเองเนี่ยเลยรักษาราคา79 บาทไว้ได้แบบไม่ต้องฝืนแต่ที่ต่างกันจริงๆระหว่างดารากับพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับมันคือเรื่องความเสี่ยงแม่ค้าคนหนึ่งที่ทุ่มเงินเก็บทั้งชีวิตไปกับค่าที่ถ้าฝนตกติดกัน5 วันคือพังไม่มีทางออกอื่นแต่คนที่มีชื่อเสียงต่อให้ขายไม่ดีในงานนั้นเขายังได้คลิปได้คอนเทนต์ได้คนรู้จักแบรนด์เพิ่มเอามาต่อยอดขายออนไลน์ต่อได้พูดง่ายๆว่าขาดทุนหน้าร้านแต่ไม่ขาดทุนทั้งกระดานความเสี่ยงมันไม่เท่ากันตั้งแต่ต้น
เรื่องนี้แหละที่นำไปสู่ประโยคที่กำลังถูกแชร์กันหนักที่สุดในเวลานี้ ประโยคนั้นคือเมื่อมีแสงในตัวอยู่ที่ไหนคนก็ตามไปกินฟังเผินๆเหมือนคำพูดเท่ๆแต่คุณผู้ชมลองคิดตามดีๆนะฮะมันกำลังท้าทายความเชื่อพื้นฐานของการค้าขายที่เราท่องกันมาทั้งชีวิตที่ว่าทำเลคือทุกอย่างต้องอยู่หัวมุมต้องอยู่ทางเข้าต้องอยู่เส้นหลักระบบประมูลของงานวัดมันตั้งอยู่บนความเชื่อนี้ราคาถึงพุ่งขึ้นไปได้เรื่อยๆเพราะทุกคนเชื่อว่าเงินที่จ่ายไปคือค่าซื้อคนเดินผ่านหน้าร้านแต่พอมีคนที่พาคนเดินมาเองได้สมการมันพลิกทันทีปกติแล้วคนที่คุมว่าลูกค้าจะเดินไปทางไหนคือเจ้าของพื้นที่จัดงานเขาวางผังยังไงคนก็ไหลไปตามนั้นราคาล็อกก็แพงตามความหนาแน่นของคนเดินอำนาจอยู่ในมือคนคุมพื้นที่ 100%ทีนี้พอตัวคนขายมีคนติดตามเป็นแสนเป็นล้านเขาไม่ต้องรอให้ผังงานพาคนมาเขาโพสต์ทีเดียวคนก็เดินตรงมาหาเองถึงจะเป็นซอยหน้าห้องน้ำก็เถอะรวมความแล้วก็คืออำนาจดึงคนมันถูกย้ายจากมือคนวางผังไปอยู่ในมือคนที่มีคนตามแล้วคนที่มีคนตามเนี่ยจ่ายค่าที่ถูกกว่าคนที่ไม่มีคนตามซะอีกซึ่งฟังดูย้อนแย้งมากแต่มันเกิดขึ้นจริงในงานเดียวกันปีเดียวกันถึงตรงนี้ผมอยากชวนคิดต่ออีกชั้นหนึ่งนะครับถ้าอำนาจมันย้ายมาอยู่ที่ตัวคนดังจริงแล้วปีก่อนที่ร้านดารามันไปตั้งอยู่บนเส้นหลักมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้แหละคือเหตุผลที่ผมว่าเป็นของจริงที่สุดของเรื่องนี้เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนติดปีก่อนหน้าร้านดาราที่ตั้งอยู่บนเส้นหลักดึงคนมาต่อคิวจนล้นออกมากลางทางเดินแถวมันไม่ได้อยู่ในร้านมันกินพื้นที่ถนนคนที่เดินมาจากอีกฝั่งเดินต่อไม่ได้ต้องเดินถอยหลังกลับอุ้ยตายลองนึกภาพตามนะฮะงานวัดที่คนเป็นแสนกลางคืนมืดๆคนเบียดกันแล้วมีคนกลุ่มหนึ่งพยายามเดินย้อนออกมาสวนกับคนที่กำลังเดินเข้าไปเรื่องแรกที่ผมห่วงคือความปลอดภัยครับไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะฮะฝูงชนที่เดินสวนกันในช่องแคบเนี่ยมันคือจุดเริ่มของอุบัติเหตุเหยียบกันที่เราเห็นข่าวจากต่างประเทศมาหลายครั้งแล้วโดยเฉพาะคนแก่กับเด็กเล็กที่พ่อแม่พามาไหว้พระถ้ามีใครล้มลงในจังหวะนั้นสักคนเรื่องมันไปไกลกว่าที่คิดเรื่องที่2คือเงินในกระเป๋าคนอื่นที่หายไปเงียบๆคุณผู้ชมลองนึกถึงร้านฝั่งตรงข้ามร้านดังนะครับร้านขนมครกรถเข็นไอติมแม่ค้าลูกชิ้นปิ้งร้านพวกนี้จ่ายค่าที่ไปเหมือนกันบางเจ้าไปเช่าช่วงต่อจากคนอื่นซึ่งบวกราคาไปอีกทอดแล้ววันงานจริงคือมีกำแพงคนมายืนบังหน้าร้านทั้งคืนลูกค้ามองไม่เห็นร้านเดินเข้าไม่ถึงร้านสุดท้ายคนที่มาต่อคิวก็ไม่ได้มาซื้อของเขาเพราะเขามารอกินอีกร้านหนึ่งสรุปง่ายๆคือร้านดังได้ยอดร้านข้างๆได้แต่กำแพงคนแล้วเจ้าของงานได้อะไรฮะได้ค่าที่ครับได้ครบทุกล็อกแล้วนี่แหละที่ทำให้การย้ายมาซอยหน้าห้องน้ำในปีนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่การประหยัดค่าเช่าเพราะมันแก้ปัญหาที่ตัวเองเคยเป็นต้นเหตุไปด้วยในตัวซอยรองที่คนไม่พลุกพล่านพอเอาร้านที่มีคิวยาวไปวางไว้แถวมันมีที่ให้ยืมไม่ไปขวางเส้นเลือดใหญ่ของงานคนเดินงานก็เดินสะดวกขึ้นร้านเส้นหลักก็ไม่โดนกำแพงคนบังแล้วตัวคนดังก็จ่ายถูกลง10 เท่าผมถึงบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ข่าวดาราขายของเอาล่ะทีนี้มาถึงคำถามที่ผมค้างไว้ตั้งแต่ต้นว่าทำไมงานเดียวกันคนหนึ่งจ่ายหลักหมื่นอีกคน1,800,000คำตอบมันอยู่ตรงนี้ครับคนที่จ่าย1,800,000กำลังซื้อโอกาสที่คนจะเดินผ่านส่วนคนที่จ่าย30,000เขาไม่ต้องซื้อของชิ้นนั้นเพราะเขามีคนตามอยู่แล้วแต่ถ้าให้ผมเดานะครับกติกาแบบนี้มันจะอยู่ได้ไม่นานหรอกเพราะเมื่อไหร่ที่ทุกคนเห็นว่าสูตรนี้เวิร์กปีถัดไปคนดังจะแห่กันลงซอยรองทั้งงานแล้วราคาซอยรองก็จะไล่ขึ้นมาเองสุดท้ายเจ้าของงานก็จะรู้ตัวแล้วขยับราคาตั้งต้นของซอยรองขึ้นไปอีกดูทรงแล้วช่องว่างมันจะค่อยๆปิดตัวลงเรื่อยๆที่พอจะเป็นทางออกจริงๆคือทางวัดต้องกันโซนราคาจับต้องได้ไว้ให้ร้านชาวบ้านตั้งแต่แรกไม่ใช่ปล่อยให้ทุกอย่างวัดกันด้วยซองประมูลอย่างเดียวงานรอบต่อไปของวัดไร่ขิงเปิดวันที่4 ตุลาคมปีนี้ถึงวันที่12คุณผู้ชมที่คิดจะไปเดินลองสังเกตดูอย่างหนึ่งครับว่าซอยเล็กๆที่คนเคยเดินผ่านแบบไม่เหลียวมองปีนี้มีคนยืนต่อแถวไหมถ้ามีแปลว่าเงิน 30,000 บาทก้อนนั้นเอาชนะเงิน1,800,000ได้จริงแล้วตำราทำเลทองที่คนค้าขายท่องกันมาทั้งชีวิตก็ต้องเขียนใหม่ทั้งเล่ม